มีดของเครื่องใส่ไม้ผมเนี่ยมันไม่ตรงละมันเบี้ยวมันบินละก็เลยต้องรับมีดผมใช้เวลาชีวิตของผมเนี่ยรับมีดนี้ด้วยจิ๊กที่ผมสร้างขึ้นมาเองจากเครื่องพิมพ์สามมิติว้าวการรับครั้งนึงเนี่ยมันใช้เวลานานมากใช่ไหมผมก็เลยสงสัยว่าแล้วระหว่างที่เรารับมีดไปเนี่ยเราจะเห็นเวลาผ่านไปได้ยังไงคนสมัยก่อนเขาชอบใช้เทียนใช้ธูปกันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าธูป1ด้าม1เล่มเนี่ยมันใช้เวลาเผาไหม้กี่นาทีที่บ้านผมเขาก็เลิกใช้ธูปกันไปตั้งนานแล้วนะก็ไปค้นมาพลิกบ้านหาละเจอธูปเท่านี้เองก็คือมีธูปทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างอันเล็กจิ๋วนี่มันไม่นับได้ไหมวะจะมีอันนี้ด้วยอันนี้เป็นอันใหญ่แบบสไตล์ไหว้แบบพระจีนอะไรอย่างงี้มั้งนี่แบบจุดแบบโบราณด้วยเอาอันจิ๋วสุดก่อนแล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะรับมีดไปเรื่อยๆนะนี่ครับเริ่มทูบที่1จริงๆผมไปแอบรีเสิร์ชมาแล้วแหละเขาเขียนว่าทูบ1ด้ามเฉลี่ยแล้วมัน20นาทีเดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันว่ามัน20นาทีจริงๆไหมนะครับ3 นาทีผ่านไปครับผมรู้สึกว่าแถวนี้ยุงมารบกวนน้อยลงนะมันมีควันไล่ยุง7 นาทีครึ่งผ่านไปก็ยังไม่เรียบนะครับแต่อาจจะดูไม่ออกว่าผมรับอะไรอยู่วะมันคือใบมีดแบบนี้ที่มันแบบมันยาวมากๆอ่ะมันยากมากๆที่จะรับให้ตรงเป๊ะๆนะครับอันนี้ผมก็ไปจ้างพี่ช่างแถวบ้านรับมา50 บาทถามว่ามันคมไหมเฮ้ยมันคมมากแต่มันไม่ตรงเป๊ะๆเหมือนเป็นบรรทัดตามที่ผมอยากให้ทำนะเหมือนพี่เขารับด้วยเครื่องเจียมือเอาแบบไม่ได้ทำใส่จิ๊กสิ่งที่คุณเห็นอยู่คือหัวปากกามาร์กเกอร์นะครับผมจะทำการขีดไปเรื่อยอันนี้คือจะทำให้ทุกคนดูว่าพี่บอสรับอะไรอยู่วะมองไม่เห็นวะเอาจริงผมก็ไม่เห็นเหมือนกันเว้ยก็เลยต้องใช้ปากกาหมึกดำที่ฝรั่งเขาชอบเรียกว่าชาร์ปี้สาเหตุที่ฝรั่งเขาเรียกว่าชาร์ปี้อ่ะเพราะว่าไอ้มาร์กเกอร์เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อไว้สำหรับระบายใบพวกนี้แหละเวลารับมีดอ่ะแล้วมันจะทำให้มีดกุลชาร์ปเนี่ยมันเลยเป็นชาร์ปี้19 นาทีผ่านไปครับทูบใกล้หมดละคิดว่าน่าจะอีก2 นาทียังไม่เกินส่วนมีดนั้นนะครับก็ตรงนี้เริ่มสวยหมดแล้วนะก็มีแต่ตรงข้างๆนั่นแหละที่มันแบบมันยังไม่สวยโอ้โห24 นาทีอ่ะเรามาลองแท่งยาวสุดเลยอันนี้แท่งยาวบ้างผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับจริงๆตัวเลขข้างบนมันเป็นเวลาของการทดลองทั้งหมดนะไอตัวเลขจริงๆคืออันนี้อันที่แลบ2นี้ผ่านไป11 นาทีแล้ว34.13ครับกับดอกที่2โอเคก็ประมาณ24 ถึง 34อันต่อไปนะครับเราจะมาลองอันใหญ่กันติดยังวะแต่เห็นควันออกมาแล้วนะโอเคครับผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วที่รับมีดมาทูบอันนี้ผ่านมา8 นาทีแล้วนะครับก็เท่าไหร่1/8มั้งส่วนใบมีดเนี่ยครับจริงๆตอนนี้คือมันเรียบมากๆแล้วแหละแต่ว่ามันยังมีบางจุดที่มันยังไม่เรียบอยู่แต่ว่าผมพอใจแล้วแหละมีแค่ส่วนประมาณนี้ที่มันยังไม่คมที่เหลือตรงนี้มันคมหมดละอันนี้คือเพิ่งเปลี่ยนหินนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยรับมีดนะอันนี้เรียกว่าเกสรมีดนี่ดึงออกมาได้อย่างนี้เลยเวลารับเราจะรู้ได้ว่าเรารับคมแล้วเพราะเหล็กมันจะออกมาประมาณนี้ส่วนฝั่งนี้ก็มีประมาณเนี้ยเท่านี้ที่ยังไม่คมก็คือเรียกว่าผมว่า 98% ของใบนี้คมแล้วผมจะพอใจเท่านี้ละเพราะว่าไม่งั้นนะวันนี้ไม่เสร็จแน่ๆเพราะว่าเราต้องรับต่ออีกใบหนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหินเบอร์10,000แล้วผมก็จะพอใจแล้วครับ
นี่เห็นไหมว่าคมมันเรียบมาก เช็คว่าคมไหมนะฮะ แต่ที่เล็บเป็นไงเห็นปะเล็บหลุดออกมาเลยเห็นปะนี่คือแปลว่าคมมากฮะอันนี้ยังข้องใจนิดหน่อยแต่ว่าช่างมันไว้เดี๋ยวพอมันบินอีกรอบมารับรอบที่2คิดว่ามันน่าจะหายไปละตอนนี้ก็หายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะก็ใช้เวลาไปทั้งหมด22 นาทีครึ่งนะครับอันนี้อาจจะชั่วโมงหนึ่งก็ได้เนี่ยอันนี้เดานะ48 นาทีแล้วนะครับอันนี้คิดว่ามัน 99% แล้วล่ะเดี๋ยวจะลองดีดทีนึงถ้ามันร่วงก็คือถือว่าหมดละโอเคหมดแล้วกันทูบไซส์นี้ใช้เวลาไปทั้งหมด49 นาทีก็คือ50 นาทีนั่นแหละโอเคที่ผมทดลองมาทั้งหมดนะครับไซส์นี้และไซส์นี้เนี่ยมันใช้เวลาเผาใกล้ๆกันเลยอะขณะที่มันไส้มันเล็กกว่าเยอะนะอันเนี้ยประมาณ34 นาทีอันนี้49 นาทีส่วนถ้าเกิดไซส์ประมาณนี้นะหายไปหน่อยหนึ่งก็ตกอยู่ที่24 นาทีนะครับข้อสรุปของคลิปนี้ผมขอสรุปว่า1ดอกอ่ะมันใช้เวลาประมาณ20 ถึง 40 นาทีนะครับโดยประมาณคือจากการที่ทดลองเมื่อกี้ผมก็สันนิษฐานเอาเองว่าเฮ้ยถ้างั้นแปลว่ามันไม่เกี่ยวกับความใหญ่อันนี้นี่อันนี้ใหญ่กว่าเยอะมากแต่ว่าเวลายาวขึ้นแค่เท่าหนึ่งเองทั้งที่มันใหญ่กว่าแบบหลายเท่ามากๆก็เลยคิดว่ามันคงมีความเร็วที่ทูบมันสามารถที่จะวิ่งได้อยู่เดี๋ยวจะมาเอาความเร็วคร่าวๆนั้นกันนะครับเราจะมาทดลองหากันดูโอเคทูบอันนี้นะครับผมแบ่งเอาไว้ทุกๆจุดเนี่ยมันจะ1 เซนนะเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามันเผาที่ความเร็วเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นแบบสากลมากกว่าโอเคเห็นไหมว่าตรงนั้นผมจะเริ่มตรงจุดนั้นพอดีนะเดี๋ยวพอไฟมาถึงจุดนั้นปุ๊บผมก็จะกดเริ่มแล้วจะมาดูกันว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะต่อ1 เซนเริ่มอ้าวทุบดับเทค 2เริ่มใหม่เลยตอนนี้เปิดพัดลมนะอยากจะรู้ว่าหลังจากนี้เวลามันจะไวขึ้นไหมเพราะเราแบบเหมือนแบบเพิ่มออกซิเจนเวลาลมมันพัดแรงๆอาจจะทำให้ทูบมันหมดไวขึ้นโอเคครับผมว่าผมได้ข้อสรุปพอสมควรแล้วนะเนี่ยจากตัวเลขนะครับจะเห็นได้ว่าพอเวลาเปิดพัดลมลมที่แรงขึ้นเนี่ยทำให้ทูบมันเผาไหม้ไวขึ้น1 เซนใช้เวลาประมาณ2 นาทีเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นทูบรุ่นเดียวกันแต่ว่าไม่เปิดพัดลมคือมันใช้เวลาประมาณ2 นาที 40 ต่อเซนเพราะฉะนั้นข้อสรุปของคลิปนี้นะครับก็คือว่าทูบ1 ด้ามนะมันแบบพูดยากว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดต้องตอบเลยก็คงตอบว่าประมาณ20 ถึง 40 นาทีนะครับเฉลี่ยต่อทูบเล่มหนึ่งสรรพนามคืออะไรวะแต่ว่าถ้าจะเอาเป๊ะๆนะครับจะให้คำนวณว่าถ้าเกิดไม่มีลมเนี่ยมันจะเผาไหม้ประมาณเซนละ2 นาที 40แต่ถ้าเกิดมีลมมันจะเหลือประมาณ2 นาทีอันนี้คือผลสรุปของคลิปนี้นะครับและสิ่งที่ทุกคนรอคอยไม่ใช่สิ่งที่ผมรอคอยคนเดียวเนียนกิ๊บเนียนมากโอ้โหกิ๊บโอ้โหเนียนเป๊ะ